ตกปลานิลโบที่บ่อกลางซอยเทียนทะเล 28 นะครับวิธีที่เราใช้การตกครั้งนี้ก็คือ2ชิ่งยกนะครับเกี่ยวด้วยกุ้งวิ่งนะเดี๋ยวเอาออกก่อนหมาปันนินน่าจะใช่นะมันหนักอยู่นะในสภาพที่อากาศหนาวแบบนี้ลองพกเหยื่อกุ้งสดหรือไส้เดือนไว้นะครับนั่นไงโอ้โหลองปรับเปลี่ยนวิธีการตกดูนะครับเรียนรู้จากคนรอบข้างและประสบการณ์สักวันต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับขอให้โชคดีในการตกปลาทุกคน